ก็วันนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวนี้มีเรื่อง The Kitchen and the Story นะคะพบกับเนยพิธีกรคนเดิมนะคะแล้วก็เชฟพี่เบนคนดีคนเดิมค่นะคะะร้านอาหาร Fine Eatery ของเรานะคะเป็นร้านอาหารที่ทำอาหารสไตล์ยุโรปนะคะโดยรสชาติของเราเนี่ยเน้นไม่ปรุงแต่งเลยก็คือเป็นรสชาติจากธรรมชาติจริงๆนะคะด้วยผักที่ปลอดสารพิษจากสวนของเราเองนะคะโอเคค่ะวันนี้เราจะมาทำสตูเนื้อกันเนาะก็เมื่อกี้นี้เราคุยกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราใช้แครอทจากสวนของเราทีนี้อยากให้พี่เบนบอกหน่อยว่าไอ้พวกผักต่างๆที่เราใช้ในเมนูสตูเนื้อเนี่ยค่ะเราใช้ผักอะไรกันบ้างที่เราจะใช้หลักๆเลยก็จะมีหอมหัวใหญ่นะคะที่เราขาดไม่ได้เลยแล้วก็จะมีแครอทแล้วก็มันฝรั่งค่ะอ๋อใช่อันนี้มีพวกแบบวัตถุดิบเป็นเฮิร์บอย่างอื่นอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะพี่เบนมีค่ะหลักๆเราก็จะมีสมุนไพรที่เราใช้ก็จะเป็นใบไทม์ใบโรสแมรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่โอเคอันนี้หนูสังเกตหลายครั้งแล้วว่าเมนูแบบของยุโรปส่วนใหญ่เนาะเขาจะมีเบสออนหลักๆก็คือจะใช้เป็นแครอทแล้วก็มันฝรั่งคือหนูอยากรู้ว่าทำไมเราถึงต้องใช้แบบแครอทกับมันฝรั่งเป็นหลักส่วนใหญ่ในเมนูพวกนี้ค่ะที่ใช้2อย่างนี้ส่วนใหญ่ก็จะเน้นสีสันนะคะในของอาหารแล้วก็แครอทจะมีรสของธรรมชาติเขาก็คือรสหวานเนาะจะช่วยแบบทำให้รสชาติของอาหารเขากลมกล่อมขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆคือเราสังเกตว่าอาหารฝรั่งเขาแทบไม่ใส่น้ำตาลเลยใช่จริงๆส่วนใหญ่ไม่ใส่น้ำตาลด้วยซ้ำใช่ค่ะเขาจะเน้นจากวัตถุดิบเนี่ยแหละค่ะเน้นหลักๆมาจากตรงนี้เลยส่วนมันฝรั่งนี่เหมือนแบบหนูถามเพิ่มก็คือเหมือนมันช่วยทำให้อย่างเมนูซุปหรือสตูเนี่ยมันมีความข้นขึ้นด้วยโดยที่เราไม่ต้องใส่แป้งตามธรรมชาติเลยค่ะหนูอยากรู้อีกอย่างหนึ่งว่าสตูเนื้อของเราค่ะพี่เบียนเราใช้เนื้อส่วนไหนเป็นส่วนใหญ่ในการทำของร้านเราเนื้อที่เราเลือกใช้เป็นส่วนของสันคอค่ะสันคอก็จะเป็นนี้ใช่ไหมอันนี้คือจะเป็นแบบที่หั่นแล้วใช่ค่ะอันนี้หั่นแล้วแต่มันจะมีความนุ่มของมันอาจจะเพราะเป็นเรื่องของมันแทรกด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะส่วนนี้จะมีมันแทรกจะฉ่ำกว่าแล้วเราใช้ส่วนอื่นได้ไหมคะในการที่จะทำสตูเนื้อจริงๆสามารถใช้ได้หลากหลายเลยนะคะเพราะว่าสตูมันใช้เวลาในการเคี่ยวนานอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหนียวเพราะว่ามันใช้เวลานานเนาะพี่เป็นแชร์ให้หน่อยได้ไหมคะว่าเรามีวิธีหั่นเนื้อยังไงไม่ให้เนื้อเหนียวอยากให้แชร์ทริคนิดนึงเป็นความรู้วิธีหั่นเนื้อไม่ให้เหนียวก็คือหั่นแนวขวางกับส่วนที่เป็นกล้ามเส้นใยกล้ามเนื้อของเขาใช่ค่ะก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดเนื้ออย่างตัวนี้ค่ะเนื้อมันจะมีความเป็นชิ้นอย่างนี้ใช่ไหมเส้นใยอันนี้คือเส้นใยของมันเนาะใช่เส้นใยคือแล้วก็ตัดแนวขวางของเส้นใยเลยใช่ค่ะเฉียงนิดนึงจริงๆอันนี้คือเมื่อก่อนตอนหนูหั่นเนื้อตอนที่ยังไม่รู้หนูก็จะหั่นแบบตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมตามเส้นใยมันแต่ว่าพอรู้ไงก็คือถ้าเกิดเราหั่นเนื้อมันก็จะยังคงความนุ่มไว้ได้อยู่ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่เราตุ๋นมามันก็จะได้ไม่หลุดคือมันก็เป็นวิธีเหมือนเก็บมันอย่างหนึ่งของตัวเนื้อด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วพี่เบนพอบอกทริคได้ไหมคะว่าไม่เชิงทริคสิเป็นความรู้เพื่อไปแบบให้แบบว่าเหมือนให้คุณผู้ชมได้รู้เพิ่มดีกว่าว่าตัวเนื้อค่ะมันมีหลายสายพันธุ์เนาะหนูอยากรู้ว่าแบบแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงหรือว่าจริงๆเราก็สามารถใช้สายพันธุ์ไหนก็ได้ในการทำแต่ละเมนูจริงๆแล้วมันอยู่ที่เราเลือกใช้ถ้าเราอยากจะใช้ที่มีมันแทรกเยอะๆหน่อยก็เราจะใช้พวกแบบเนื้อวากิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนื้อเขาจะนุ่มและฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีบอกว่ามีเป็น A5 อะไรพวกนี้ใช่ไหมค่ะแล้วก็ส่วนเนื้อแองกัสหรือฝั่งยุโรปหรือฝั่งอเมริกาเขาจะเน้นแบบเป็นส่วนที่เป็นเนื้อเลยไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะตรงนั้นเขาจะชอบแบบนั้นเพราะเขาเน้นจะไปทำพวกสเต็กทำพวกเบอร์เกอร์ทำพวกอะไรพวกนี้เขาไม่อยากให้มันมีมันแทรกเข้าไปมากเนี่ยค่ะใช่ค่ะอันนี้ในส่วนของวิธีทำเราก็จะใส่เนยนะคะเราจะผัดเนยก่อนใช่ไหมคะใช่ค่ะใส่เนยก่อนปกติสตูนี่เราไม่ใช้เป็นแบบน้ำมันพวกน้ำมันกอกอะไรพวกนี้จริงๆใช้ได้นะคะแต่ว่าเราใช้เนยอยู่แล้วเราก็เลยแบบมันจะได้มีความหอมกว่าด้วยก็ใส่เนยลงไปก่อนใช่ค่ะใส่เนยไปรอให้เนยละลายนิดนึงนะคะอันนี้พอเราใส่เนยเสร็จปุ๊บเราจะเริ่มจากอันไหนก่อนคะเริ่มจากเนื้อสัตว์ก่อนหรือว่าเริ่มจากผักก่อน
เริ่มจากเนื้อสัตว์ก่อนค่ะ เนี่ยเนื้อเริ่มขึ้นสีละ ใช่ แล้วก็จะใส่เนื้อเข้าไปนาบกับกระทะให้เกรียมๆหน่อยนะคะเพราะว่าสีจะได้สวย แล้วก็จะได้เพิ่มกลิ่น จะได้กลิ่นของเนื้อออกมา ก็คือเหตุผลหลักๆว่าทำไมเราถึงต้องใส่เนื้อลงไปสีก่อน ก็คือเพื่อที่จะทำให้สีมันสวยเหรอคะ ใช่ค่ะด้วยแล้วก็รสชาติจะมีความเข้มข้นขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าจะทำให้รสชาติของสเต็กมีความเข้มข้นจากเนื้อสัตว์ที่หอมเกรียม อันนี้คือเนื้อเราจะแบบเอาลงไปจี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราจะจี่เขานานไหมคะ หรือว่าแบบ ๆใช่ค่ะ ประมาณไหน ก็ให้น้องมีความเกรียมๆหน่อย เทียมๆก็พอใช่ไหมคะ แล้วก็ครึ่ง ค่ะ อ๋อ ไม่ใช้ไฟแรง อืมถ้าเกิดสมมุติว่าเราจี่เนื้อเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราจะแบบเริ่มใส่วัตถุดิบอื่นต่อเลย หรือว่าเราจะแบบเอาเขาออกมาพักก่อนไหมคะห เอา รือ อ ว่า อกมาพักก่อน อ๋อเราจะเอาเนื้อออกมาพักก่อนใช่ไหมคะโอ้น่ากินมาก กลิ่นหอมเลยอ่ะ คือพอเนื้อแบบเอาลงมาผัดกับเนยอ่ะมันมีความแบบทั้งกลิ่นเนยกลิ่นน้ำมันผสมกันคือหอมมาก แล้วเราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ไปนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดก่อนใช่ไหมคะ ใช่ ทำไมเราถึงผัดพวกแบบว่าหอมใหญ่อะไรอย่างนี้ในกระทะเดิมที่เคยจีบนะคะพี่เบน เพราะว่าเราจะได้กลิ่นของเนื้อเข้าไปในทุกส่วนผสมของเราเลยค่ะ อ๋ออันนี้ก็คือเหตุผลที่เราแบบจีเนื้อก่อนอย่างแรกด้วย คือนอกจากจะคงความนุ่มมันแล้วอ่ะ ก็คือเราแบบไม่ได้ผัดเนื้อแบบว่าอยู่ในกระทะแบบตลอดจนถึงตึงเสร็จอย่างเงี้ย ก็คือเพื่อเอากลิ่นหอมของมันด้วยแล้วก็คงความนุ่มด้วย ใช่ อันนี้เราก็จะผัดหอมใหญ่ก่อนใช่ไหมคะพี่เบนพอหอมใหญ่เสร็จเราจะใส่อะไรกันต่อคะ แล้วก็จะใส่กระเทียมค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยก็คือที่เราไม่ใส่กระเทียมไปก่อนตั้งแต่แรกก็เพราะว่ากระเทียมมันก็ไหม้ ใช่ค่ะ เราไม่อยากให้กระเทียมไหม้เกินไป เหมือนในคลิปของตอนทำโคโค่แวนที่เราทำไปใส่นี่หนูถามไปทีเนาะว่าทำไมเราถึงต้องแบบใส่กระเทียมที่หลังเพื่อไม่ให้มันไหม้ ใช่ ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมยังไม่เคยดูคลิปของโคโค่แวนนะคะ ก็สามารถไปรับชมกันได้นะคะใน YouTube ของช่องตัวไหนดีขอแอบขายของนิดนึง แครอทอยู่นู่นที่จะใส่แครอทไปกันนะคะ อันนี้คือเราจะผัดพวกของแครอทหอมใหญ่ก่อนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วมันฝรั่งอันนี้คือเราใส่ตอนไหนคะพี่เบน ใส่ตอนที่เนื้อเปื่อยแล้ว อ๋อ อันนั้นไปใส่แยกที่หลัง นี่ก็จะใส่ใบไทม์กับใบโรสแมรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเฮิร์บสมุนไพรใช่ไหมคะ ใช่ โอ้พอใส่เฮิร์บเข้าไปคือกลิ่นหอมตีขึ้นมาเลย อันนี้ต่อไปใส่อะไรต่อคะพี่เบน ใส่ไวน์แดงค่ะ ไวน์แดงก็เทลงไปเลย อันนี้ไวน์แดงเป็นตัวเดียวกับที่เราเคยใช้ในเมนูของคอฟฟี่แวนเลยใช่ไหมคะพี่เบน ใช่แล้วค่ะมะเขือเทศนะคะ อ๋อ มะเขือเทศที่เราทำแบบมะเขือเทศเข้มข้น แต่ว่าแบบพอเอามะเขือเทศใส่เข้าไปก็คือแบบมันมีกลิ่นหอมแบบขึ้นมาเลยอะแบบว่าปนกับพวกกลิ่นวายกลิ่นผัดหอมใหญ่ตอนแรกที่เราผัดไป แล้วยิ่งแบบได้ความคลาสของเนื้อข้างล่างที่แบบเราผัดพร้อมกันเมื่อกี้นี้อีกเนี่ยค่ะกลิ่นหอมมากตอนนี้ น้ำมันจะได้มีความข้น คือตอนเนี้ยอยากให้แบบคุณผู้ชมอะมาอยู่ในครัวกับเรามากเพราะว่ากลิ่นตอนเนี้ยคือหอมมากแบบหอมจริง ๆ เดี๋ยวขอใส่น้ำสต๊อกอีกนิดนึง ๆอ๋อ นะคะ มีส่วนของน้ำสต๊อกด้วย ใช่ค่ะ อันนี้น้ำสต๊อกเนื้อของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะใส่เนื้อที่เรานาบไปแล้วลงไปนะคะ ลงไปเลยใช่ไหมคะ ใช่ อืมหลังจากที่เราเอาเนื้อลงไปอย่างนี้แล้วค่ะ เราก็จะตุ๋นเขาต่อเลยใช่ไหมคะพี่เบน ใช่ค่ะ ตุ๋นต่อเลย นานมากไหมคะตอนตุ๋นระยะเวลาเท่าไหร่คะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงโอ้ รอให้เนื้อเปื่อยดีก่อน อ
อันนี้อยากรู้นิดนึงค่ะ อันนี้ขอถามเสริมหน่อยว่า ปกติสตูเนื้อเนี่ยเราสามารถ ที่จะตุ๋นแบบมากกว่า 2-3 ชั่วโมงได้ไหมตัวนี้ ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เนื้อแต่ละชนิดด้วย อ๋อ ถ้าสมมติว่าเป็นเนื้อส่วนที่เป็นสันคอก็จะไม่ได้นานมากขนาดนั้น เพราะว่าเขามีมันแทรกใช่ไหมคะมันก็จะนุ่มเปื่อยเร็ว บางทีตุ๋นนานเกินไปก็ไม่ดีใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วก็จะแบบว่าไม่ได้เทคเจอร์ความเป็นเนื้อ อันนี้หลังจากที่เราเอาสตูเนื้อเข้าไปตุ๋นแล้วใช่ไหมคะพี่เบนหนูถามต่อเลยค่ะว่า อันนี้เราต้องทำขั้นตอนอะไรต่อไหมคะอันนี้ระหว่างรอพี่ก็จะทำมันบดก่อนนะคะ อ๋อทำไมถึงทำมันบดอะคะพี่เบน เราจะกินแก้มกับสตูเนี่ยแหละค่ะ อ๋อแสดงว่าร้านเราเนี่ยก็คือจะมีเครื่องเคียงเป็นมันบด ใช่ กับ ค่ะ ที่เอาไว้กินกับคู่กับสตูเนื้อด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ โอ้ยมันน่ากินมากเลยอ่ะ อันเนี้ยคือของโปรดหนูเลยชอบมากมันบดเนี่ยกินกับสตูเนื้อน่าจะอร่อยมาก จริงๆแอบกระซิบนะคะว่าเดี๋ยวช่องของเราก็จะมีรายการใหม่ด้วย โอ้จะมาสอนทำมันบดเหรอคะ ใช่ค่ะ เป็น อืม ทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับครัวเรานะคะ อืมอันนี้ก็แบบแอบบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าทางช่องของเรานะคะก็จะมีเป็นรายการใหม่ค่ะคุณผู้ชมสามารถรอรับชมได้ทาง YouTube นะคะจะเป็นรายการที่มาเหมือนที่เบนบอกเมื่อกี้เลยว่าจะมาสอนทริคการทำอาหารเล็กๆน้อยๆซึ่งอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมรอรับชมได้นะคะเพราะว่าทริคแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะสามารถเอาไปปรับใช้ในครัวของประจำวันของเราก็ได้เนาะ ใช่ค่ะ โอเค อันนี้ก็ต้องรอรับชมกันแหละอันนี้ระหว่างรอตุ๋นนะคะ จริงๆประวัติบีฟสตูเนี่ยมันมีที่มาน่าสนใจอยู่นะ ไม่รู้ว่าพี่เบนเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับแบบพระเจ้าฟิลิปอะไรอย่างนี้เลย โอ้โห ดูยิ่งใหญ่เนาะมันดูยิ่งใหญ่โอเค ประวัติของบีฟสตูนะคะเนี่ยจะบอกว่าจริงๆที่มาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสตูเนื้อหรือสตูอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ หลักๆขึ้นชื่อว่าเป็นเมนูสตูมันคือการที่เราต้องการที่จะเน้นเอาเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ใช่ไหมคะกับผักเนี่ยมาตุ๋นรวมกัน ทีนี้ในการทำสตูอะค่ะ ตามประวัติต่างๆที่เราเคยได้แบบว่าบันทึกไว้เนี่ยถ้าเกิดไม่เอาแบบทางการเลยมันมีมาตั้งแต่สมัยโรมันด้วยซ้ำแบบนานมากก็คือมันเป็นเมนูเหมือนเมนูชาวบ้านอย่างเงี้ยค่ะตามชุมชนที่เขาทำกันก็คือเอาเนื้อสัตว์มาตุ๋นกับผักเนื้อสัตว์ที่มีอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่อยากให้มันกินแล้วเหนียวอ่ะเอามาตุ๋นทำเป็นสตูมันก็จะกินนุ่มขึ้นแต่ว่าประวัติที่แบบว่าเป็นทางการจริงๆแล้วก็มีพบในสูตรทำอาหารแบบเป็นทางการครั้งแรกเลยจริงๆเนี่ยก็คือตั้งแต่สมัยศตวรรษที่14นะคะสมัยศตวรรษที่14ก็คือสมัยของพระเจ้าฟิลิปค่ะพระเจ้าฟิลิปเนี่ยเขาจะมีหัวหน้าเชฟคนนึงจริงๆถ้าเกิดพูดชื่อไปบางคนที่เป็นแบบว่าแฟนพันธุ์แท้ของอาหารฝรั่งเศสน่าจะรู้จักกันดีก็คือกีลึมตีเลวนะคะหรือว่าที่รู้จักกันในชื่อเทเลวองคุณเทเลวองเนี่ยก็คือเขาจะเป็นหัวหน้าเชฟของพระเจ้าฟิลิปที่6แล้วก็เป็นนักชิมอาหารด้วยได้เขียนสูตรการทำลากูดทุกคนอาจจะงงว่าลากูดคืออะไรลากูดคือชื่อของสตูเนื้อในสมัยนั้นลากูดเนี่ยปัจจุบันนะคะเป็นคำเรียกรวมสตูทุกอย่างแหละเหมือนเป็นลากูดเหมือนเป็นรากแก้วรากใหญ่ๆของต้นไม้อย่างเงี้ยแล้วก็มีแต่แขนงเป็นสตูแต่ละสัญชาติไปอย่างญี่ปุ่นก็มีสตูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะปัจจุบันเราจะใช้ลากูดมาแทนอันนั้นแทนแต่ส่วนสตูเนื้อเนี่ยถ้าเกิดว่าเนยดูจากสูตรที่เราทำกันแล้วหนูว่ามันจะมีความคล้ายคลึงนะคะกับสตูเนื้อที่มีชื่อว่าเบฟบูกิยองนะคะของฝรั่งเศสถ้าเกิดว่าออกเสียงไม่ชัดมากในภาษาฝรั่งเศสก็ต้องขออภัยด้วยนะคะโหหน้าตาน่าทานมากนะคะพี่เบนอันนี้ก็จะเป็นสตูเนื้อนะคะคุณผู้ชมที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือตุ๋นมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ3ชั่วโมงได้เลยเนาะ3ชั่วโมงกว่าๆด้วยน้ำนี่คือแบบเข้มข้นมาก อันนี้แบบออกตัวก่อนเลยนะคะว่าเนยเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบกินเนื้อเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าคนที่ไม่ชอบกินเนื้ออย่างเนยเนี่ยจะสามารถกินแล้วแบบว่าอร่อยกับเมนูนี้ได้ไหมนะคะลองชิมแต่ texture เขามีความแบบนุ่มจริงๆนะคะอันนี้คือใช้ซ่อมเขี่ยก็คือแบบออกได้เลยเนี่ยออกง่ายมากอันนี้คือมันบดจะเป็นเครื่องเคียงนะคะตัวนี้หอมคือส่วนตัวเราไม่ชอบกินเลยนะแต่ว่าคือกลิ่นแบบว่าพวกใบไทม์กลิ่นแบบหอมใหญ่กลิ่นแครอทเนี่ยคือมันทำให้ตัวสตูเนื้อมันมีความแบบกลมกล่อมมากขึ้นรู้สึกว่าแบบกินง่ายอยู่นะไม่ได้แย่เลยค่ะอร่อยกินกับมันบดคือเข้ากันมากสุดๆคือถ้าเกิดว่าฟีลเหมือนแบบคนไทยแบบกินข้าวก็คือเรากินข้าวกับแกงแล้วก็กินกับข้าวอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือแบบกินกับมันบดคือมันลงตัวมากทุกคนต้องลองอันนี้มีคนที่ชอบกินเนื้ออยู่คนหนึ่งตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเรียกตากล้องเข้ามาลองชิมหน่อยนี่มา
ค่ะ แนะนำตัวก่อนค่ะใจเย็น สวัสดีครับ ชื่ออะไรคะ ผมชื่อฟุกครับ ตอนนี้หิวมากครับผม คือตากล้องเตรียมกินมาตั้งแต่แบบ3 ชั่วโมงที่แล้วทุกคนนะลอง ดูส้มผมก็รู้ครับชิมได้ไหมพี่อร่อยจังหู้ โอ้ยค่ะทุกคนวันนี้ก็ฝากเมนูสตูเนื้อไว้กับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเราจะมีรายการใหม่ของทาง YouTube นะคะทุกคนก็สามารถรอติดตามรับชมกันได้ค่ะมาเร็วๆนี้แน่นอนสปอยไว้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากลองชิมเมนูแบบเนี้ยต้นตำรับเลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปลองทำเองเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ Sunny นะคะทั้งทาง Facebook IG นะคะแล้วก็ทาง LINE ค่ะ ติดต่อกันได้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ